This is the Standard Podcast. The Secret Sauce. Executive Espresso. สวัสดีครับผมเคนนครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Executive Espresso สรุปความเคลื่อนไหวในโลกเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเหมือนเอสเปรสโซ่ให้ผู้บริหารอย่างคุณไม่พลาดประเด็นสำคัญธนาคารแห่งประเทศไทยออกคำสั่งให้ธนาคารพาณิชย์งดจ่ายปันผลระหว่างการแล้วก็ห้ามที่จะซื้อหุ้นคืนกระทบพวกเราอย่างไรใครได้ใครเสียและนี่คือสัญญาณที่บอกว่าเศรษฐกิจหลังจากนี้จะเลวร้ายใช่หรือไม่หนี้เสียกำลังจะเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่วันศุกร์ที่ผ่านมาครับช่วงเย็นๆครับหลายคนก็คงจะอกหักนะครับโดยเฉพาะคนที่ถือหุ้นกลุ่มธนาคารเพื่อหวังปันผลอยู่นะครับเพราะว่าทางแบงก์ชาตินะครับได้ประกาศออกมาช่วงเย็นเลยนะครับว่าเขาจะขอความร่วมมือแกมบังคับกับธนาคารพาณิชย์ทั้งหมดในประเทศไทยนะครับให้งดจ่ายปันผลระหว่างการก็คือกลางปีนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีกองทุนจำนวนหนึ่งแล้วก็มีนักลงทุนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่หวังเรื่องปันผลของกลุ่มธนาคารนะครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นกลุ่มที่ให้ปันผลค่อนข้างดีพอสมควรก็ออกคำสั่งนี้มานะครับก็ทำให้หลายคนก็คิดกันไปต่างๆนานาว่ามันเกิดอะไรขึ้นรวมทั้งเรื่องของการที่ห้ามซื้อหุ้นคืนด้วยหรือว่าถ่ายถอนตราสารหนี้ที่นับเป็นเงินสดกองทุนชั้นที่1หรือชั้นที่2ก่อนครบกำหนดนะครับถามว่าการออกมาตรการเหล่านี้เนี่ยมันเป้าหมายคืออะไรตรงไปตรงมาครับเพื่อรักษาระดับเงินกองทุนให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็ควบคุมให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างระมัดระวังมากขึ้นสะท้อนชัดเจนครับว่าตอนนี้แบงก์ชาติประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังแย่กว่าที่คาดไว้นะครับบวกกับมีความกังวลนะครับต่อผลของมาตรการต่างๆที่ออกมาเพื่อช่วยเยียวยาลูกหนี้ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อสถานะเงินกองทุนของธนาคารพาณิชย์นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เราต้องมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้นะครับมันจะมีอะไรที่เราจะน่าติดตามกันต่อบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูภาพสะท้อนภาพใหญ่ของเศรษฐกิจไทยโดยรวมเนี่ยนะครับผมขออธิบายเล็กน้อยถึงการงดจ่ายปันผลระหว่างการนะครับนักลงทุนก็คงจะทราบนะครับว่าตัวdividend yield นะครับเปอร์เซ็นต์ที่เขาจ่ายเนี่ยปกติแล้วเขาก็บางหุ้นบางตัวเนี่ยเขาจะจ่าย2ครั้งต่อปีนะครับก็คือกลางปีแล้วก็ประจำปีครั้งหนึ่งการที่เขางดจ่ายระหว่างการเนี่ยผมลองไปเช็คข้อมูลเนี่ยของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยที่จ่ายระหว่างการเนี่ยจะมีธนาคารกรุงศรีนะครับเบจะมีธนาคารกรุงเทพนะครับ BBL มี KBank มี KKP นะครับเกียรตินาคินแล้วก็มี SCB นะครับส่วนของธนาชาติเนี่ยที่ถือหุ้น TMB ธนาชาติ 20% เนี่ยหลังการควบรวมเนี่ยระหว่างTMB แล้วก็ TBank เนี่ยไม่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยภาพรวมถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยของที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจ่ายเงินปันผลระหว่างการประมาณ 1.15% นะครับ 1.15% แต่ถ้าเกิดเป็นจ่ายประจำปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% เลยนะครับก็ถือว่าจ่ายค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าการที่เงินปันผลระหว่างการเนี่ยหายไปนะครับทางเมย์แบงก์กิมเองเนี่ยเขาประเมินว่าจะหายไปทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 14,300 ล้านบาทนะครับก็ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลในปี 2563 เนี่ยสำหรับเซ็ตแบงกิ้งคือกลุ่มธนาคารเนี่ยลดลงประมาณ 1.5% นะครับแล้วก็สำหรับเซ็ตเนี่ยทั้งตลาดเนี่ยก็จะลดลงประมาณ 0.1% ก็ไม่ได้ลดลงเยอะมากนักนะครับผมเช็คภาพรวมตอนเปิดตลาดมาวันจันทร์นะครับซึ่งจริงตอนแรกเนี่ยโบรกก็คาดการณ์ว่าจะลดอยู่แล้วนะครับทั้งตลาดของแบงก์เนี่ยประมาณ 3-4% พอผมเช็คมาเนี่ยเปิดตลาดมาลบไปประมาณ 4-5% นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ BBL เนี่ยจะลดเยอะสุดนะครับ BBL เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปประมาณลบ 7.4% นะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น SCB แล้วก็ KBank นะครับเปลี่ยนแปลงก็คือลบ 6.8% เท่ากัน B เนี่ยลบไป 6.5% KTB ลบ 5.6% TMB ลบ 5.5%TCAP ลบ 3.9% ก็เป็นการคาดการณ์อยู่แล้วนะครับว่าแรงกระแทกเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือคนที่ถือหุ้นเหล่านี้เพื่อที่จะหวังได้ปันผลระหว่างการก็อาจจะสวิชนะครับไปกลุ่มหุ้นตัวอื่นๆที่อาจจะจ่ายปันผลระหว่างการใกล้เคียงกันหรืออาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับแต่จริงๆก่อนหน้านี้ช่วงวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยเราก็เริ่มเห็นทิศทางอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับอย่างถ้าเป็นของ Maybank เองเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิด sector rotation สู่หุ้นขนาดใหญ่แล้วก็ปันผลสูงไปในกลุ่มอื่น
นะครับซึ่งถ้าไปดูในตลาดเนี่ยว่ากลุ่มที่เขาให้ตัว dividend yield ระหว่างปีระหว่างการเนี่ยที่เกิน 1.15% ซึ่งก็คือเทียบกับของกลุ่มธนาคารทั้งหมดเนี่ยก็จะมีพวกกลุ่มโทรคมนาคมกลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มอาหารเช่น InTouch SCC PTTGC CPF อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นในแง่ของนักลงทุนซึ่งผมฟังวิเคราะห์มาหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าก็คงมีแรงกระแทกระดับหนึ่งแต่โดยภาพรวมในตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบมากขนาดนั้นเพราะส่วนใหญ่คิดว่าคนน่าจะใช้วิธีการก็คือsector rotation มากกว่าก็คือย้ายไปสู่หุ้นกลุ่มอื่นๆที่อาจจะได้ปันผลที่ใกล้เคียงรวมทั้งเป็นหุ้นกลุ่มใหญ่นะครับหุ้นที่เป็น big cap จะว่าอย่างนั้นก็ได้อันนี้คือในแง่ของตลาดหุ้นแต่คำถามใหญ่ครับคำถามใหญ่ก็คือว่าไอ้เงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่อยากให้มาจ่ายปันผลกับนักลงทุนเนี่ยแล้วหลายคนก็อาจจะโวยวายได้เนี่ยอาจจะอกหักได้อย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นเนี่ยเขาต้องการเอาไปทำอะไรนะฮะนี่คือสัญญาณที่บอกอะไรบ้างเรื่องนี้ครับต้องไปฟังเหตุผลของคุณวีรไทยสันติประภพนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับชี้แจงออกมาชัดเจนมากเลยว่าการที่เขาตัดสินใจทำ2 อย่างเนี้ยเหตุผลเป็นเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นมีความไม่แน่นอนสูงมากส่งผลกระทบรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจไทยไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่และจะจบลงอย่างไรเพราะฉะนั้นการรักษาภูมิคุ้มกันให้กับระบบเศรษฐกิจและระบบสถาบันการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อยกว่าการรักษาภูมิคุ้มกันให้กับสุขภาพของคนไทยแต่ละคนเขาอธิบายต่อครับว่าภูมิคุ้มกันที่สำคัญมากอย่างหนึ่งนะครับของธนาคารพาณิชย์ก็คือระดับเงินของกองทุนครับที่ถือได้ว่าเป็นกันชนรองรับผลกระทบที่เกิดขึ้นและความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าไอ้ตัวเงินกองทุนนะครับจะช่วยให้ธนาคารพาณิชย์สามารถปล่อยสินเชื่อได้เพิ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเมื่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 คลี่คลายลงและเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่นะครับคือถ้าอธิบายภาพธุรกิจของธนาคารสักเล็กน้อยนะครับที่เขาเรียกว่า leverage เนี่ยก็คือเขามีส่วนที่มีเงินเป็นของตัวเองก็คือเงินเจ้าของธนาคารเองนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้เงินคนอื่นเนี่ยมาทำธุรกิจอีกส่วนหนึ่งเงินคนอื่นก็คือเงินฝากของพวกเราเนี่ยแหละครับโดยหลักการปกติแล้วอ่ะแบงก์ก็จะมีรายได้มาจากการกินส่วนต่างของดอกเบี้ยถูกไหมครับก็คือเอาเงินฝากของพวกเราไปปล่อยกู้ต่อให้กับภาคธุรกิจหรือภาคบุคคลทั่วไปในอัตราส่วนดอกเบี้ยที่สูงกว่าซึ่งไอ้คำศัพท์เทคนิคเขาจะเรียกว่า NIM เนี่ยนะครับยกตัวอย่างครับงบไตรมาสแรกของปี 2020 เนี่ยนะครับทั้ง K-Bank และ SCB เนี่ยมีส่วนของเจ้าของก็คือส่วนของเขาเองเนี่ยประมาณ 470,000 ล้านบาทแต่มีเงินรับฝากเนี่ยมากถึง2 ล้านล้านบาทแล้วก็สามารถที่จะให้สินเชื่อเนี่ยประมาณเกือบ2 ล้านล้านบาทเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันไม่ได้มีเรื่องของโควิด -19 เข้ามาเนี่ยธนาคารก็จะได้ดอกเบี้ยที่มากเกินกว่าค่าใช้จ่ายถูกไหมครับก็คือเป็นส่วนต่างก็จะเป็นกำไรให้กับธนาคารและไอ้กำไรของธนาคารเนี่ยมันก็แบ่งออกมาครึ่งหนึ่งหรือ 40% ก็ว่ากันไปแล้วแต่นโยบายของแต่ละธนาคารเนี่ยก็มาจ่ายเงินปันผลให้กับพวกเรานี่แหละซึ่งอาจจะมีทั้งระหว่างการเองหรือจ่ายปันผลประจำปีเองก็ตามในขณะเดียวกันครับธนาคารก็จะได้เงินต้นคืนจากผู้กู้ก็คือผู้กู้เนี่ยไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้นะครับครบกำหนดชำระแล้วก็สามารถที่จะคืนกับเราได้พอคืนกับแบงค์ได้แบงค์ก็นำเงินนั้นไปปล่อยกู้ต่อจะเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนปกติก็อาจจะมีผู้กู้เนี่ยที่เบี้ยวหนี้อยู่บ้างนะครับไม่จ่ายดอกเบี้ยบ้างซึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ปกติแล้วธนาคารเขาก็ได้ตั้งสำรองแล้วก็คาดการไว้อยู่แล้วไอ้คนที่ไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเขาเรียกรวมๆนะว่าคือหนี้เสียหรือว่า NPL ก็คือ non performing loan นะครับแต่เมื่อกี้คือสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ไม่ค่อยปกตินักนะครับทำให้การกำกับดูแลธนาคารพาณิชย์แล้วก็แนวทางบริหารความเสี่ยงเนี่ยจะต้องระมัดระวังมากระดับเงินกองทุนของธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18.7% นะครับณสิ้นไตรมาส1ปีนี้นะครับคือไอ้ส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่าเขาเรียกว่า BIS ratio ส่วนตรงเนี้ยปกติถ้าดูทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาจะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยจะให้เกินประมาณเกิน10กว่าขึ้นไปนะครับถึงจะถือว่าธนาคารเนี่ยปลอดภัยก็คือมีเรื่องของเงินกองทุนเนี่ยที่สามารถที่จะรองรับแรงกระแทกในกรณีที่มันเกิดหนี้เสียได้หรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันชะลอไม่ฟื้นตัวเลยเป็นนานๆได้แต่ของไทยเนี่ยถือว่าเข้มแข็งมากเพราะว่าเราเจอเรื่องของต้มยำกุ้งขึ้นมา
แต่แล้วก็ธนาคารก็พยายามตุนเงินสำรองไว้มากถ้าไปคุยกับนายธนาคารคุยกับคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าโอ้โหเรื่องของธนาคารเนี่ยในประเทศไทยตอนนี้ถือว่าเข้มแข็งพอสมควรเลยแข็งแกร่งมากผมคุยกับผู้บริหารธนาคารหลายๆที่ก็บอกว่าไม่ได้กังวลเรื่องของอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงมากกังวลเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าโดยเฉพาะรายย่อยว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้กล่าวก็คือประมาณร้อยละ 18.7 เพราะฉะนั้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะเข้มแข็งสามารถที่จะออกมาตรการช่วยเหลือดูแลได้อีกเยียวยาลูกค้าได้รับผลกระทบจากโควิดได้อีกหลายมาตรการแต่สำคัญที่สุดครับระยะเวลาข้างหน้าครับเราไม่รู้เลยครับมันมีความไม่แน่นอนสูงมากผู้ว่าแบงก์ชาติใช้ว่าเราไม่ควรกาดตกแต่เราควรจะรักษาระดับเงินกองทุนหรือกันชนครับสองคำนี้นะครับกาดตกและกันชนของธนาคารพาณิชย์ให้อยู่ในระดับสูงต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งการขอให้ธนาคารพาณิชย์งดจ่ายเงินปันผลระหว่างการและงดซื้อหุ้นคืนเป็นมาตรการเพื่อไม่ให้ธนาคารพาณิชย์กาดตกนี่คือคีย์เวิร์ดสำคัญนะครับไม่ให้ธนาคารพาณิชย์กาดตกเพื่อรักษาระดับเงินกองทุนให้เข้มแข็งต่อเนื่องจนกว่าจะทำแผนบริหารนั้นจัดการเงินกองทุนใหม่ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายมากขึ้นกับสิ่งที่ทางแบงก์ชาติประกาศออกมานะครับคุณลองไปเดินถนนตอนนี้ก็ได้ครับวันก่อนผมเพิ่งไปร้านนวดแผนไทยนวดเท้าเนี่ยแหละครับก็ถามผู้ประกอบการไปว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากเปิดมาเป็นร้านเล็กๆเลยครับ SME มากก็คนที่เป็นหมอนวดเนี่ยเขาก็บอกผมว่าเมื่อวานทั้งวันนะครับวันเสาร์นะครับมีรอบเดียวก็คือมีลูกค้าแค่คนเดียวสำหรับส่วนตัวของเขาซึ่งปกติแล้วเนี่ยเต็มตลอดทั้งวันนะครับผมไปร้านแถวที่เป็นย่านท่องเที่ยวแถวเจริญกรุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนวันที่ผมไปเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่ามีเป็นแค่2รอบเองเท่านั้นถามว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือการeconomic activity นะครับการจับจ่ายใช้สอยนะครับของเศรษฐกิจที่เป็น real sector จริงๆเนี่ยมันยังไม่กลับคืนมาเพราะฉะนั้นทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยจะต้องมีการประเมินสถานการณ์หรือซีนาริโอพวกนี้อย่างละเอียดแม้ว่าจะมีการออกมาตรการที่หลากหลายมาแล้วนะครับเช่นพักหนี้นะครับหรือว่าผ่อนผันกฎเกณฑ์การกำกับดูแลหลายเรื่องเพื่อทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้แก่ลูกหนี้ได้แต่ต้องบอกว่าหลายมาตรการที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระทรวงการคลังเองก็ตามที่จะให้เงิน 5,000 บาทเนี่ย3 เดือนเองนะครับมันกำลังจะครบกำหนดถูกไหมครับเช่นเดียวกับการพักหนี้เนี่ยแต่ดอกมันยังเดินอยู่ครับพักหนี้พักดอกก็จริงแต่ว่าดอกมันยังเดินอยู่พอมันหมดช่วงโปรโมชั่นใช้คำนี้ครับหมดช่วงโปรโมชั่นซึ่งส่วนใหญ่ก็คือประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยถามว่าเวลานั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเศรษฐกิจมันยังไม่กลับมาร้านอาหารโรงแรมรีเทลร้านนวดอื่นๆต่างๆนานาที่ผมพูดมาทั้งหมดมันยังไม่ได้กลับมาแบบสภาวะปกติแบบ 100% ซึ่งผมคุยกับผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยทั้งเจ้าใหญ่เจ้าเล็กก็เห็นตรงกันว่ากลับมาได้ครึ่งหนึ่งก็เก่งแล้วนะครับใครที่ทำได้ก็ถือว่าเก่งนะครับแต่โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ย SME นะครับลำบากมากแล้วก็น่าเป็นห่วงมากไอ้ตรงนี้แหละครับที่น่ากลัวเพราะเมื่อจบช่วงโปรโมชั่นเหล่านี้เดือนตุลาคมเปิดออกมาหนี้เสียอาจจะมากกว่าที่คิดครับและถ้าเกิด second wave อีกหรือมีสถานการณ์อะไรไม่แน่นอนหรือว่าเราไม่ได้ทำ travel bubble ที่ปกติเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากมายอีกยากมากเลยครับที่ระดับหนี้เนี่ยมันจะสามารถจัดการได้แบบที่คาดการไว้ตอนแรกผมเช็คตัวเลขมาเนี่ยหนี้เสียเนี่ยที่ประมาณช่วงไตรมาสแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ 3% ประมาณ 3% ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนที่เกิดวิกฤตหลายๆครั้งนะครับแต่ก็อาจจะคาดการได้ว่าหลังจากนี้น่าจะเพิ่มขึ้นอีกอาจจะเป็น4เป็น5เป็น6ไม่มีใครทราบนะครับแต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นแล้วธนาคารไม่ได้มีการบริหารจัดการเรื่องของเงินกองทุนที่เป็นการชนไว้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนที่เกิดขึ้นกับต้มยำกุ้งได้นะครับตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเรื่องของการจัดการเงินกองทุนมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความน่ากังวลครับว่าหนี้เสียอาจจะมีการเพิ่มขึ้นได้ทำให้ทางแบงก์ชาติก็เลยประกาศ2 อย่างนี้ออกมาก็คืองดจ่ายเงินปันผลระหว่างการแล้วก็เรื่องของห้ามซื้อหุ้นคืนแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังขอความร่วมมือด้วยครับว่าให้ธนาคารพาณิชย์ใช้เวลาประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบก็คือเขาให้ทบทวนแผนบริหารจัดการเงินกองทุนในช่วง 1-3 ปีข้างหน้าเรียกได้ว่าคืออย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งกาดตกทำการชนใหม่ได้ไหมนะครับวางแผนการดำเนินงานอย่างระมัดระวังและสำคัญที่สุดก็คือทำงานกับลูกค้ากลุ่มต่างๆอย่างใกล้ชิดเพื่อให้สอดคล้องกับ
สถานการณ์ข้างหน้าที่ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อแต่แน่นอนครับแม้ว่าเราจะไม่อยากกาดตกเราจะอยากสร้างกันชนคนเสียผลประโยชน์มันมีครับกับมาตรการนี้ที่ออกมาจะมีผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นของธนาคารพาณิชย์แต่ว่าฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยออกมาว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะครับแต่จะเป็นผลดีสำหรับผู้ถือหุ้นของธนาคารพาณิชย์ในระยะยาวเป็นผลดีต่อผู้ฝากเงินแล้วก็เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจไทยโดยรวมด้วยเพราะว่าจะทำให้ระบบสถาบันการเงินไทยเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ทำให้ระดับเงินกองทุนเนี่ยนะครับหรือว่า BIS ratio อยู่ในระดับสูงต่อไปได้มีกันชนที่จะรองรับความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ให้เหตุผลออกมาซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางตลาดหลักทรัพย์เองสมาคมธนาคารพาณิชย์เองหรือหลายๆคนนะครับคนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยส่วนใหญ่ออกมารับลูกนะครับออกมาหนุนเรื่องมาตรการนี้ว่าในระยะยาวเนี่ยน่าจะเกิดผลดีกว่าแต่ว่าก็มีประเด็นเรื่องนึงครับเขาบอกว่าการประกาศเรื่องนี้ของธปทเนี่ยมันเป็นการบังคับธนาคารพาณิชย์หรือเปล่าทำไมไม่ให้ธนาคารพาณิชย์เขาจัดการด้วยตัวเองล่ะก็ออกมาบอกด้วยตัวเองก็จัดการบริหารเงินกองทุนตัวเองแล้วก็ออกมาบอกเองว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถจ่ายเงินปันผลระหว่างการได้เฮ้ยทำไมทางธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเข้ามาบางคนใช้คำว่าแทรกแซงเลยนะครับทำไมต้องทำแบบนั้นซึ่งเหตุผลมันมีอย่างนี้ครับเขาบอกว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยช่วงเนี้ยหลายแห่งเนี่ยเขาแจ้งความกังวลมาครับกับแบงก์ชาติแล้วก็เขากลัวครับว่าผู้ถือหุ้นหรือผู้ฝากเงินอาจจะเข้าใจผิดได้ถ้าธนาคารพาณิชย์บางแห่งเนี่ยนะครับที่เคยจ่ายเงินปันผลระหว่างการประกาศงดจ่ายออกมาในปีนี้หรือว่ายกเลิกแผนการซื้อหุ้นคืนด้วยตัวเองบางทีมันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดครับว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้องการเรื่องของความรอบคอบการระมัดระวังการอยากตั้งการสูงเนี่ยเป็นธนาคารที่มีปัญหาเรื่องฐานะการเงินหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยก็ยูไม่ยอมที่จะจ่ายปันผลยูตั้งการสูงเนี่ยเพราะว่ายูได้รับผลกระทบกว่าธนาคารพาณิชย์เจ้าอื่นๆหรือเปล่าอันนี้คือความกังวลนะครับว่าเฮ้ยถ้าประกาศออกมาอย่างเงี้ยคนก็อาจจะแพนิคว่าอ้าวแสดงว่าแบงค์นี้ทำแบงค์นั้นไม่ทำไอ้แบงค์ที่ทำแสดงว่ากลัวมากกว่าแสดงว่าเรื่องของความมั่นคงมาตรการเรื่องของการจัดการกองเงินกองทุนนี้ไม่ดีใช่ไหมอาจจะแพนิคได้ทีนี้ก็ทำให้แบงค์ชาติเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นดีกว่าเอาแบบกลางๆประกาศให้เท่ากันทุกที่เลยจะได้ไม่มีความกังวลว่าแบงค์ไหนดีกว่าแบงค์ไหนหรือแบงค์ไหนแย่กว่าแบงค์ไหนถ้าแบงค์ชาติเนี่ยไม่ออกแนวนโยบายกลางให้ชัดเจนเนี่ยไอ้ธนาคารต่างๆนะครับที่เคยจ่ายเงินปันผลระหว่างการเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยกล้าหรืออาจจะกล้ากลัวๆก็ยังต้องจ่ายเงินไปตามปกติทั้งที่จริงๆแล้วอยากจะสร้างกันชนอยากจะใช้เวลาเนี่ยค่อยๆประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังต้องเผชิญความไม่แน่นอนสูงนี่คือเหตุผลครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าทั้งตลาดเนี่ยประกาศเท่ากันคนก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋ออันนี้คือภาพรวมว่าระยะยาวเนี่ยมันส่งสัญญาณนะว่ามันไม่แน่นอนนะแต่ถ้าเกิดแต่ละเจ้าประกาศออกมาเองเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าคนที่ถือหุ้นอยู่หรือว่าเป็นลูกค้าของแบงค์นั้นอาจจะตกใจว่าเอ้ยหรือว่าแบงค์ที่ฉันเป็นลูกค้าแบงค์ที่ฉันถือหุ้นอยู่เนี่ยมันโดนผลกระทบมากกว่าเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับแต่ทั้งหมดนี้ต้องบอกว่านโยบายนี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะครับนโยบายการงดจ่ายปันผลเนี่ยหรือว่างดซื้อหุ้นคืนเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำอยู่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวก่อนหน้านี้ครับจริงๆในหลายๆประเทศทั่วโลกในบางประเทศเนี่ยก็ทำพอสมควรแล้วอย่างเช่นอังกฤษเขาก็ขอให้งดซื้อหุ้นคืนนะครับแล้วก็บางเจ้าเนี่ยไปไกลถึงขนาดว่าขอให้งดจ่ายเงินปันผลประจำปีเลยนะครับในขณะเดียวกันครับบางประเทศไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปนิวซีแลนด์ก็มีการขอให้งดซื้อหุ้นคืนแล้วก็งดการจ่ายเงินปันผลไประยะเวลาหนึ่งเพื่อรอความชัดเจนของโควิดนะครับออสเตรเลียขอให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยจัดทำ stress test นะครับก็คือประเมินสถานการณ์ความไม่แน่นอนก่อนที่จะพิจารณาจ่ายเงินปันผลหลายประเทศที่เป็นประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ก็มีแนวนโยบายให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยงดจ่ายเงินปันผลเช่นเดียวกันรวมทั้ง IMF ครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศก็ออกมาสนับสนุนนะครับให้ธนาคารกลางแล้วก็ผู้กำกับดูแลสถาบันการเงินทั่วโลกเนี่ยมีนโยบายระงับการจ่ายเงินปันผลแล้วก็การซื้อหุ้นคืนของธนาคารพาณิชย์ด้วยแคนาดาเองครับก็ห้ามเพิ่มจำนวนเงินที่สามารถจ่ายเงินปันผลได้เพราะฉะนั้นไอ้ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ต่างประเทศก็ทำเช่นเดียวกันไม่ใช่เรื่องที่ประเทศไทยทำอยู่ประเทศเดียวเพราะฉะนั้นครับโดยสรุปครับมาตรการการงดจ่ายเงินปันผลระหว่างการแล้วก็งดการซื้อหุ้นคืนของแบงก์ชาติที่ประกาศออกมาเนี่ยมีไว้เพื่อการสร้างกันชนครับกันเหนียวไว้ก่อนกาดอย่าเพิ่งตกนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณนะครับอันนี้ต้องบอกทุกท่านจริงๆนะครับเป็นสัญญาณเลยว่าใน real sector โดยเฉพาะ SME วิสาหกิจขนาดเล็ก
ขนาดกลางเนี่ยกังวลครับน่ากังวลมากว่าหนี้เสียอาจจะเพิ่มขึ้นได้และถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆอย่างนะครับที่เราคาดการว่าจะกลับมาได้ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอันนี้ถ้ารวมกับเรื่องของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะ2ที่เพิ่งประกาศมาเช่นเดียวกันนะครับแบงก์ชาติประกาศมาเช่นเดียวกันในวันที่19มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยการปรับเพดานดอกเบี้ยลดลง 2.4% สำหรับพวกบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลหรือว่าเพิ่มวงเงินชั่วคราวสินเชื่อบุคคลประเภทวงเงินหมุนเวียนหรือผ่อนชำระเป็นงวดเนี่ยสำหรับลูกหนี้ที่เขามีความจำเป็นแล้วก็มีพฤติกรรมการชำระหนี้ที่ดีพวกเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนนะครับว่าเศรษฐกิจหลังจากนี้มันไม่แน่นอนจริงๆแล้วก็ทำให้ผมคิดว่าเราต้องกลับมาประเมินตัวเองกันอีกสักครั้งเหมือนกันนะครับตอนนี้ต้องกัดอย่าตกจริงๆประเมินตัวเองบ่อยๆแม้ว่าสถานการณ์เรื่องของโควิด -19 ในบ้านเราเนี่ยจะดีมากนะครับในแง่ของสาธารณสุขเนี่ยแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยโอ้โหตัวเลขเพิ่มขึ้นตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ศูนย์กลางใหม่อยู่ที่บราซิลและสหรัฐก็ยังไม่ได้ดีขึ้นแม้ว่ายุโรปเนี่ยจะเริ่มผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์แล้วก็เริ่มเปิดประเทศบ้างผมเห็นสเปนก็เริ่มจะเปิดทำให้คนกลับมาเที่ยวบ้างเนี่ยแต่ทั้งหมดนี้ต้องดูด้วยว่าพื้นฐานเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันครับประเทศไทยเนี่ย SME เยอะนะครับที่ลงทะเบียนเนี่ยมากกว่า3ล้านรายมีการจ้างงานเนี่ยเป็น10ล้านรายแล้วก็พึ่งพาการท่องเที่ยวซึ่งมันผูกโยงเป็นเงื่อนสำคัญอยู่กับโควิด -19 ทำให้ความเปราะบางของเศรษฐกิจไทยที่จะกลับมาค่อนข้างต้องประเมินอย่างใกล้ชิดหลายแบงค์นะครับหรือว่าหลายศูนย์วิจัยที่ผมได้พูดคุยด้วยเนี่ยก็มีการประเมิน GDP ลดลงไปอีกนะครับบางที่เนี่ยออกไปที่เป็นดับเบิลดิจิตเลยก็คือ-10อะไรเงี้ยตลอดทั้งปีเพราะว่าเขามองไม่เห็นครับว่าการท่องเที่ยวไทยหรือว่าการที่เรารับเงินจากเศรษฐกิจภาคบริการของต่างชาติเนี่ยมันจะฟื้นกลับมาได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไรเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นในไม่ว่าจะเป็นสภาพคล่องในตลาดทุนตลาดเงินภาพตลาดหุ้นที่มันรีบาวกลับมาภาพของการที่บางครั้งเราไปเดินตามห้างสรรพสินค้าร้านอาหารแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างกลับมาปกติแล้วรถกลับมาเริ่มติดแล้วจริงๆแล้วอันนี้เป็นแค่ภาพหนึ่งที่อาจจะลวงตาเราได้เพราะว่าเราอยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่ช่วงหลังจากนี้มาตรการต่างๆคงต้องออกมาอีกครับแน่นอนแต่ความเป็นจริงเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะฉะนั้นในมุมมองของผมครับผมคิดว่าการที่ทางแบงก์ชาติดำเนินด้วยวิธีคิดแบบค่อนข้างระมัดระวังคือคอนเซอร์เวทีฟเป็นวิธีคิดที่อย่างน้อยเราปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็ผมคิดว่าวิธีคิดแบบนี้สามารถมาใช้กับผู้ประกอบการได้ทุกๆเจ้าเลยไม่ต้องเป็นนักลงทุนก็ได้นะครับก็ประเมินตัวเองอย่างใกล้ชิดนะครับยกเว้นว่าแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงที่เราคิดว่าเป็นขาขึ้นเป็นช่วงที่เราต้องบุกเนี่ยก็ค่อยๆดูกันไปแต่อย่างน้อยที่สุดครับกาดอย่าตกนะกันชนต้องสร้างไว้ภูมิคุ้มกันต้องดีที่สุดถ้าคุณจะออกหมัดในช่วงเวลาแบบนี้อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่คุณออกหมัดออกไปกาดของคุณมันจะลดลงแล้วถ้าสถานการณ์มันไม่แน่นอนสิ่งเหล่านั้นอาจจะกลับมาชกและทำให้เราล้มลงได้ทันทีทั้งที่จริงๆแล้วเรากำลังจะออกวิ่งเรากำลังจะออกเดินและเรากำลังจะก้าวไปข้างหน้าแล้วนั้นก็คงจะเอามาเล่ากันสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับกาดอย่าเพิ่งตกนะครับสวัสดีครับ